วัสดีครับผมนรินทร์ ประเทศอินทร์ครับผมเป็นเจ้าของร้านหมีมีหนวดครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟครับครับผมจุดเด่นของหม้อไฟนะครับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นครับผมราดลงไปบนหม้อไฟร้อนๆนะครับตั้งให้เดือดอยู่ตลอดเวลาก็จะกินก๋วยเตี๋ยวเรือแบบร้อนๆไม่ต้องกลัวน้ำชืดเลยแล้วเนื้อก็เป็นเนื้อริบอายเนื้อใบพายครับผมถ้าเป็นหมูก็เป็นหมูสันคอหมูสันนอกและหมู3 ชั้นสไลด์นะครับนุ่มๆอร่อยและทานกับไข่เยิ้มๆครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟขอแนะนำเมนูใหม่ครับผมข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวเรือกระทะร้อนมีทั้งหมูและเนื้อครับแล้วมีซอสก๋วยเตี๋ยวเรือที่รสชาติเข้มข้นเผ็ดร้อนครับผมแนะนำเมนูขนมหวานนะครับเป็นสังขยาฟองดูครับผมสังขยาตัวนี้ทำจากไข่ล้วนแล้วก็ใบเตยคั้นสดๆครับผมรวมทั้งแพนเค้กต้องทำวันต่อวันครับ